สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการนิวนะครับวันนี้ก็นี่ฮะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นหัวแร้งนะครับรุ่นอิงโก้นะครับถ้าเกิดผมอ่านชื่อรุ่นผิดเนี่ยขออภัยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นหัวแร้งที่ราคาไม่ถึง200บาทนะครับประมาณ180กว่าบาทนะครับเกือบ190นะครับตัวนี้เป็นรุ่น60วัตต์นะครับแล้วก็จะมีรุ่น100วัตต์อีกนะครับจะมีรุ่น40วัตต์นะครับ60วัตต์แล้วก็มี100วัตต์นะครับรุ่นนี้นะครับก็เรียกว่าร้อนเร็วมากนะครับที่จริงผมถ่ายรีวิวไปเมื่อวานแล้วนะครับแต่มันมีลมเข้าไมค์ผมก็เลยอัดใหม่นะครับนี่นะครับก็ตรงหัวตอนแรกจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้ผมน่าจะใช้ผิดวิธีหรือยังไงสักอย่างนะครับมันก็เลยขึ้นเป็นสนิมนะครับนี่เห็นไหมฮะก็หัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ร้อนเร็วมากนะครับตัวนี้ก็เสียบครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีควันขึ้นนะครับก็เป็นปกติของเจ้าตัวนี้นะครับควันมันจะขึ้นออกทางนี้นะครับนี่ทางรูตรงนี้แล้วก็ทางตรงแถวนี้นะครับควันมันจะออกนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับตรงนี้มันร้อนน่าจะเกิน1องศาด้วยมั้งนะครับก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตะกั่วนะครับวันนี้มา2อย่างเลยนะครับตะกั่วตัวนี้นะครับเป็นตะกั่วรุ่นยอดนิยมนะครับก็เซอร์ไพรส์ที่ไปซื้อร้าน20เนี่ยก็จะเป็นตะกั่วอีกแบบนึงนะครับอันนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ในอะไรนะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างจะต้องใช้ความร้อนสูงนะครับถึงมันจะลายนะครับของร้าน20นะมันแล้วมันไม่ค่อยติดชิ้นงานด้วยนะครับของพวกนั้นนะแต่ตัวนี้นะครับเขาจะมีฟักนะครับอยู่ข้างในเส้นตะกั่วตัวนี้นะครับทำให้เราปัดกีได้ง่ายขึ้นนะครับปัดกีติดนะครับนี่ก็รุ่นนี้เลยนะครับไปซื้อได้นะครับแล้วก็ลิงก์ของ2อย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยอยู่ใต้ล่างคลิปหมดแล้วนะครับใครที่จะซื้อตามก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับก็ตัวนี้เป็นตะกั่วยอดนิยมนะครับสำหรับช่างก็จะใช้รุ่นนี้กันเป็นสัดส่วนมากนะครับเพราะว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเท่าที่ผมดูนะหรือไม่ก็อาจจะมีดีกว่าแต่รุ่นนี้ก็ราคากำลังพอดีนะครับราคาถูกนะครับส่วนตัวนี้นะครับเอาไว้ขัดนะครับหัวนี่ไว้ขัดหัวให้มันสะอาดนะครับก็เป็นฝอยขัดหม้อธรรมดาเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูฮะนี่ฮะหัวปลั๊กก็จะเป็นหัวงี้นะครับก็เสียบแน่นแน่นอนนะครับแล้วก็เหมือนจะมีกาวมาด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าสายกาวเนี่ยเขาได้ต่อหรือเปล่านะครับเสียบไปแล้วครับรอนะครับรอให้ร้อนประมาณแค่สามถึงห้านาทีก็เริ่มร้อนแล้วนะครับพอเกิน10นาทีขึ้นไปเนี่ยก็จะร้อนสูงมาฮะร้อนสูงมากเลยนะครับเดี๋ยวร้อนสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองบัดกีนะครับตัวสายไฟตรงนี้นะครับนี่สองฝั่งนี้นะครับบัดกีสายไฟแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับรู้สึกน่าจะอุ่นๆแล้วนะครับเริ่มไม่อุ่นแล้วน่าจะร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนี่ฮะละลายแล้วนะครับนี่กล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ก็ละลายแล้วนะครับจิ้มไปก็ตะกั่วละลายแล้วตอนนี้ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลองบัดกีนะครับหลังตัวมอเตอร์ดูนะครับนี่นะครับไล่เพื่อให้มันติดนะครับเพื่อมันจะให้บัดกีได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวลองดูจิ้มไปนะครับตะกั่วตรงนี้นานแล้วนะครับนี่เห็นไหมจิ้มปุ๊บติดเลยจิ้มปุ๊บละลายนะครับแล้วก็ติดปุ๊บนี่ฮะเรียบร้อยฮะบัดกีไปแล้วเส้นหนึ่งนี่นะครับเห็นไหมมันก็จะติดโอเคนะครับนี่นะครับก็บัดกีไปแล้วนะครับขั้วหนึ่งเป็นนี้นะครับก็แน่นหนาดีเหมือนกันนะครับนี่แน่นหนาเดี๋ยวเราลองบัดกีขั้วหนึ่งนะครับสายไฟเส้นหนึ่งนี่เห็นไหมฮะเป็นสายงี้นะครับแล้วก็บัดกีให้ตะกั่วมันติดที่ตัวสายก่อนนะครับมันจะบัดกีง่ายขึ้นนะครับจริงสายเราไม่ควรปอกยาวขนาดนี้นะครับอันนี้ผมปอกยาวเกินอ่ะนี่แล้วเราก็จิ้มที่ตัวมอเตอร์นะครับร้อนมันหายร้อนอ่ะเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับแค่นี้ก็ติดแน่นแล้วครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองเสียบลองต่อไฟดูว่าติดหรือเปล่าไฟนี้ก็เป็นถ่านนะครับ18650นะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนะขออภัยนะถ้าเกิดผิดนี่เรียบร้อยครับก็คือใช้ได้แล้วนะครับแค่นี้นะครับอันนี้ผมมาแค่ทดสอบว่ามันบัดกีได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็เท่านี้นะครับก็แน่นนะครับแน่นนะครับแน่นหนา
แน่นหนาครับไม่หลุดนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหัวแร้งแล้วก็ตะกั่วนะครับตัวนี้นะครับนี่สองตัวนี้หัวแร้งกับตะกั่วนะครับก็บอกเลยว่าผมไม่ได้เขาไม่ได้จ้างผมให้มารีวิวนะครับผมแค่ซื้อมาแล้วก็มาลองถ่ายให้ดูมาถ่ายให้ดูว่าที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นยังไงมันดีไหมนะครับเผื่อใครบางคนที่กำลังหาหัวแร้งราคาดีๆรุ่นดีๆอยู่นะครับผมก็ถ่ายดูว่ามันตอบโจทย์สำหรับท่านผู้ชมไหมนะถ้ามันตอบโจทย์ก็อาจจะซื้อตามลิงก์ผมก็ได้นะครับโอเคครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ Find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. A doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging me, go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Everybody tuning in, but this is just for us now.